ไล่มาคานอำนาจเจ้า C Coupe E Coupe และก็ซีรีส์4แล้วด้วยเจ้า Audi A5 ใหม่นี่แหละครับผมเพื่อเป็นการไม่อ้อมค้อมการปรับโฉมครั้งนี้เนี่ยมีเปลี่ยนแปลงหลักๆอยู่3อย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องภายนอกจัดชุดแต่งใหม่ไฟใหม่ทั้งหมดข้างในเนี่ยเราก็ได้เป็น Virtual Cockpit เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ Entertainment ที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องเครื่องยนต์ของรอบนี้ครับเขามาพร้อมกับระบบ My Hybrid แต่ว่าที่น่าตกใจจริงๆเลยเนี่ยครับก็คือเรื่องราคาและออปชั่นที่ Audi เนี่ยเหมือนจะสู้เขาได้เรียบร้อยแล้วสำหรับราคา Audi เปิดมาช็อกตลาดเลยครับ มี 2 รุ่นย่อยกับ 2 โมเดล เป็น Sportback และ Coupe เริ่มต้นกันที่ 2.69 ล้านบาท และท็อปที่ 3.59 ล้านบาท ราคานี้เนี่ยถือว่าเปิดถูกกับ Benz C200 และ BMW Series 4 เกือบล้าน และตัวท็อปที่ราคาเท่าเขาเนี่ยก็ใกล้เคียงกันทั้งเรื่องสมรรถนะและออปชั่นเลยครับเอาจริงนะครับคาแรคเตอร์ของ Audi เนี่ยเท่าที่ผมฟังหลายๆคนมาเขาก็จะบอกว่ามันเหมือนเบนซ์กับ BM ผสมกันคือให้ความหรูได้ในเวลาที่ยังสปอร์ตด้วยทีนี้นะครับการทำรถเซกเมนต์นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากครับถ้ารถคันนี้สามารถทำให้คุณหันมามองมันได้นะครับถือว่าตอบโจทย์ผู้ใช้งานไปแล้ว 70% สำหรับไฟหน้าใหม่ของเราเนี่ยก็เป็นแบบ LED Matrix นะครับซึ่งที่ผมชอบในเจเนอเรชันนี้มากเลยเนี่ยก็คือการที่เขาตัดเส้นปะบน Daylight มันทำให้ไฟหน้าของตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากกว่าเส้นเดียวแบบเมื่อก่อนเยอะเลยครับผมส่วนด้านหน้าเนี่ยก็มีการปรับให้สปอร์ตขึ้นทั้งคันเลยนะครับเรามาเริ่มกันจากกระจังหน้าก่อนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นลายเส้นโครเมียมใช่ไหมซึ่งมันเริ่มดูเก่าแล้วเริ่มดูไม่ทันสมัยแล้วเขาได้เปลี่ยนมาเป็นลายฮันนี่คูมหรือว่าลายรังผึ้งสีดำเนี่ยดูดุขึ้นเยอะเลยครับผมแล้วเรายังมีสปลิตเตอร์ด้านล่างเนี่ยช่วยเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถเข้าไปอีกด้วยสำหรับมุมที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยครับก็คือมุมซ้ายโปรไฟล์ของเจ้า Audi A5 ทั้งตัวคูเป้และตัวสปอร์ตแบ็คเลยครับคืออย่างแรกเนี่ยผมชอบเส้นไหล่ตรงนี้ที่มันเป็นเหมือนกล้ามมัสคูลินออกมานะครับให้ความรู้สึกคล้ายๆกับมัสซูคาเลยแล้วล้อเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีการทำเหมือนคล้ายๆว่าลายสลับสีเทากับสีเงินขอบเงินนะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยพอมันเป็นล้อเงินธรรมดาแล้วดูจืดการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็ช่วยมุมข้างๆได้เยอะเหมือนกันเลยครับผมสำหรับด้านท้ายนะครับที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยเราก็จะเจอกับไฟหลังก็คือทรงเนี่ยจะคล้ายๆเดิมแต่ว่าก็เหมือนจากข้างหน้าเลยครับก็คือมีการปะตัวเส้น LED ข้างในทำให้ไฟหลังเนี่ยก็ดูมีมิติขึ้นหลังจากที่ผมมองจากข้างหลังนะฮะแล้วที่ใหม่อีกอย่างนะครับก็คือเรื่องปลายท่อครับซึ่งเป็นแบบเหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยดูดุดันและสะใจมากๆเลยครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบ A5 ตัวที่แล้วเนี่ยก็อาจจะชอบ A5 ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาได้ปรับออปชันหลายๆอย่างเริ่มแรกเลยเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยคือเขาเปลี่ยนเรือนไมค์เป็น Virtual Cockpit เป็นดิจิตอล 100% เรียบร้อยแล้วฮะไม่ใช่แบบอนาล็อกเก่าๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วทีนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองผมก็ชอบระบบนี้นะครับมันใช้งานง่ายแล้วก็มองเห็นทุกอย่างชัดเจนครบทุกอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปซะทั้งหมดก็คือระบบ Infotainment ครับคือ MMI ตัวที่แล้วเนี่ยจะเป็น7นิ้วแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้เป็น10นิ้วแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นลูกบิดควบคุมใช่ไหมครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันถนัดกว่าทัชสกรีนโดยรวมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นทัชสกรีน 100% แล้วแต่ว่าส่วนเมนูอะไรอย่างนี้ครับก็นาวิเกตง่ายหาง่ายใช้ง่ายเป็นอันดับต้นๆของทัชสกรีนสมัยนี้เลยฮะแต่ว่าที่ผมเสียดายจริงๆเลยเนี่ยครับก็คือเราเห็น Interior Audi Generation ถัดไปแล้วใน A7 ใน A3 ซึ่งมันไม่ใช่การที่วางจอลอยแบบนี้มันวางเจาะลงไปในคอนโซลและแบบนั้นเนี่ยดูเนียนดูทันสมัยกว่าแบบนี้เหมือนกันครับแต่ว่าต้องเข้าใจ Audi อย่างนึงครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Minor Change ถ้าจะให้โละทำใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้อีกอย่างหนึ่งที่เป็น improvement ที่ดีเนี่ยก็คือเรื่องพวงมาลัยครับเพราะว่าในพวงมาลัยในเจ้า A7 เนี่ยผมว่ามันเล็กไปแล้วมันกำแล้วไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่อันนี้เนี่ยได้ปรับขนาดมาแล้วเนี่ยเข้ามือหลายๆคนชัวร์ๆครับผมส่วนถ้าใครอยากดูว่า Audi MMI Touch หรือว่าเจ้า Virtual Cockpit เนี่ยใช้งานยังไงสามารถไปดูได้ที่คลิป Audi A7 ของเราที่ลิงก์ด้านขวามือเลยนะครับผมส่วนเรื่องที่เปลี่ยนอีกอย่างเนี่ยครับก็คือเป็นเบาะ S Line แบบนับป้าเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจากที่ผมนั่งดูเนี่ยทรงกำลังโอบกำลังดีโดยที่ไม่รู้สึกแข็งเกินไปคือเบาะบางประเภทเนี่ยถ้าเรานั่งแล้วมันรู้สึกแข็งตั้งแต่ต้นเนี่ยผมว่าขับแป๊บเดียวก็เมื่อยแล้วแต่ผมว่าอย่างนี้เนี่ยถือว่าขับได้เรื่อยๆสบายๆไม่มีปัญหาเลยฮะแล้วตัวหนังนับป้าเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าเป็นหนังที่เนียนที่สุดที่เขาเอามาใช้ในรถกันเลยทีเดียวครับผมแต่ถ้าใครเข้าออกรถคูเป้ไม่ค่อยสะดวก Audi เขาก็มีทางแก้ให้ครับและถ้าใครคิดว่าตัวคูเป้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับเรามาดูตัว Sportback ก็ได้ครับ
เพราะที่สำคัญของคันนี้เลยเนี่ยเขามีประตูหลังให้คุณได้ขึ้นเข้าไปนั่งครับผมเข้าออกง่ายขึ้นเยอะครับมีประตูหลังและจะเห็นกันนะครับว่ากระจกคันนี้เนี่ยเป็นกระจกเฟรมเลสด้วยสวยมากๆเลยครับผมทีนี้เนี่ยจากการนั่งหลังแล้วผมก็รู้สึกว่าก็อาจจะไม่ใช่รถที่ใหญ่นะครับแต่ว่าก็นั่งเพียงพอแล้วกันครับผมนี่รูมเนี่ยก็เหลือประมาณนี้แล้วก็เฮดรูมเนี่ยก็เกินฝ่ามือนะครับไม่แย่มากแล้วสำหรับด้านท้ายนะครับก็เก็บของดีกับคูเป้ด้วยเพราะว่ามันเป็นทรงสปอร์ตแบ็คครับข้างหลังเนี่ยจะเปิดแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็ยังได้แบบเปิดไฟฟ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเปิดออกมากว้างสูงลึกไม่มีปัญหาส่วนใครที่มาดูตัวเริ่มต้นนะครับก็ถือว่ายังอยู่ใน value ที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าตัวเริ่มต้นก็มี virtual cockpit ระบบ MMI เนี่ยก็เป็นขนาดเท่ากันเหมือนกันแต่ที่จะต่างหลักๆที่จับต้องได้ตอนนี้เลยเนี่ยก็คือเรื่องเบาะครับผมก็นั่งสบายนั่งโอเคนะครับเนื้อผิวสัมผัสเนี่ยก็ไม่เนียนเท่าเบาะนับป้าอยู่แล้วแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่นัยสำคัญของการเลือกซื้อ2ตัวนี้ก็ได้ครับผมแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นตัวคูปหรือตัวสปอร์ตแบ็คเนี่ยออปชั่นเขาเหมือนกันเลยครับแค่ในตัวคูปจะไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแต่นัยที่สำคัญระหว่างเจ้าตัว40และ45 TFSI ก็คือตัว40 TFSI เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์4สูบ My Hybrid 190 แรงม้าระบบขับเคลื่อน2ล้อหน้าตัวท็อป45ก็จะเป็นเครื่อง4สูบเหมือนกันครับแต่ทำกำลังอยู่ที่249แรงม้าและติดตั้งมาพร้อมกับระบบขับ4 Quattro All-Wheel Drive ส่วนฟีเจอร์เสริมหลักๆของตัวท็อปที่มีจากตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีเบาะ S-Line Nappa นะครับและผมบอกไปหรือยังครับว่ามันมีฟังก์ชันในการนวดด้วยพวงมาลัยท้ายตัดแบบ S-Line หลังคา Panoramic Sunroof เครื่องเสียง Bang & Olufsen และ Ambient Lighting สามารถปรับสีได้ด้วยครับหลายคนคงตั้งคำถามนะครับว่าขับ Audi แล้วรู้สึกยังไงคือตัว A5 ตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเราก็ยังไม่มีใครมีตัวทดสอบขับนะครับคงต้องฟังกันไปก่อนเพราะจากที่ Carnage เนี่ยได้ลอง A7 มานิสัย Audi เป็นอย่างนี้ครับเครื่องสมูทเกียร์ไวๆเนียนๆช่วงล่างเฟิร์มแต่ไม่กระแทกตึงตังแล้วระบบขับสีของเขาเนี่ยก็ให้ความมั่นใจได้ดีมากๆคือตอนนี้เนี่ยก็คงต้องฟังเราพูดไปก่อนแหละครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยมีรีวิวตามมาแน่นอนใครอยากดูเนี่ยกด subscribe รอไว้ได้เลยนะครับผม